พี่น้องเนาะตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้เราไลฟ์มา1 ชั่วโมง 20 นาทีตดแล้วโอ้กอบอุ้งซะยังอ่ะโอ้อ่านเมนอยู่อ่านแบบอ่านในใจกะ ไม่อ่านออกเสียงอะกออ่านในใจว้าวฝับจุ๊บไม่ใช่เลยฝักจุ๊บมิงชาทุด้วยอะไรเนี่ยอ๋อสวัสดีค่ะกำลังไปลำปางค่ะไปหามุทุโอ้มาถึงประมาณกี่โมงครับมาถึงประมาณกี่โมงครับเดินทางปลอดภัยนะเจอกันทักได้นะครับยุ้ยแบ่งหน่อไม้บ้างเลยบ้างหมูพร้อมแล้วพร้อมลงหม้อ